มันเข้าไปเดือนหน้าก็ไปเม็ดนั่นแหละไปตู้ไปก่อนมันจะมีตั้งแต่ปีใหม่ผมยังเลี้ยงก็ต้องทำทีละครั้งแล้วช่วงตั้งแต่ปีไม่มานี่มีเยอะแต่ว่าลังมันจะมดช่วงไหนครับเดือนหน้าสงกรานต์มดเลยอ่ะนี่แสดงว่าเรามาทุกช่วงนะสุดปีสุดปีหน้ามาโอ้ยเดี๋ยวหน้ามันคืออาจารย์ก็ฟาดคือได้เลยได้แต่วิดีโอเพราะว่าเนี่ยถ้าวิดีโอค่ามันกระดุกกระดิกได้ได้หนูกันตุ้งหัวตุ้งหัวต้องเดียวโบราณนั้นดังที่ต้องเดียวคนเดียวพอได้กันผู้ตกโอ้ว่าคืออยากว่าพริกบงจริงเลยจะไม่มาทางไหนก็ไม่นี่แม่ยาอีไปเวอะไรนะต้นเลยนะไม่คือจะรีบข้าวที่พักไม้ถ้าว่าไม่หนีเป็นก็คือไปแหวตัวในหลังท่านได้ไงจะมาพักที่ครับมันพักเนี่ยอ๋ออายุการน้อมเร็วยืนหน้ามุยร้อนก็ดำหมดไม่เคยกินที่ไหนมันมีสองแบบแต่ไม่แมงดาจานกับแมงดาอะไรนะแมงดาถ้วยอันนี้อร่อยบ้านเราเรียกกั้งหางอยากได้นะบ้านเรากั้งหางกั้งหางสดมากสดมากก็คืออย่างดินยุอันนี้ขายไงครับถ้า17.3ตัวร้อยนี่ก็ไอ้วันกิโลตัวเดียวฮะกระจายพวกมาแย่งอาชีพกระจายพวกบอกกับพวกมาแย่งอาชีพด้วยทันทีมันไหนนะที่ไหนจะเป็นพิษนั้นมันเป็นเวลาขากับพอลำไส้แต่ว่ากินแล้วที่ก็เข้าโรงพยาบาลแล้วเป็นนั้นตับไม่เป็นเมาเมื่ออ๋ออันนี้กินหมากเมาเนี่ยไม่อันนี้ไม่โน่นเลยไม่เมาแต่ว่าตับไม่เป็นนั่นเมาเมาเลยกินมาครับหมากเมาแล้วโอ้ในตรงไหนที่มันเป็นที่โกหลันได้ก่อนตรงนั้นนะได้ไม่สามารถต้องไปได้มัดหน้าตั้งก่อนเห็นนี่ก็ไปให้ซุดตรงนี้เลยครับแล้วก็ตัดออกออกมาเลยถ้ามันจะมัดไม่ลงเรือเดี๋ยวมันเป็นอะไรไอ้เจ็บยกเนี่ยขากระเพาะลำไส้ของเขาที่บางครั้งก็กินเป็นต้นเม็ดพริกเข้าไปได้ไหมเอาตัวไหนไหมโอเคไอ้นั่นเนี่ยมันโอ้ก็ไม่เมานี่นะเราไปยัดเหล้าเหล่าเลยนะไอ้นี่มันเมามึนนี่มันเล่นลุ่มอย่างแรกไงนี่คนนั้นเหนื่อยอยู่เลยอันนี้อย่างด้านไปยัดเหล้าจริงอันนี้รับก่อนเมาบอกโรงพยาบาลลาวไอ้นู่นไปกินเรื่องไอ้นู่นแมงดาหน้าอ๋อนู่นแมงดาไอ้นู่นไปกินบ้างร้อนอันนี้แมงดาลี่ไอ้นู่นแมงดาหน้า
แต่เลยนี่เนาะแล้วแต่เลย หอมหมาก ต้องไม่ได้ก็ได้ที่มาโอเคจังงาที่มาเนี่ยหวยยี่สิบนี่